ในหัวข้อสุดท้ายอันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของความต่อเนื่องเนี่ยเอ่อไม่ได้เป็นฟีเจอร์ของ Limit นะครับแต่ว่าเหมือนกับเอา Limit มาใช้อธิบายคุณสมบัติบางอย่างนะครับซึ่งบางอย่างอันนี้ก็คือความต่อเนื่องนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันครับว่าฟังก์ชันที่ต่อเนื่องกับฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องเป็นยังไงนะครับก็อย่างกราฟทางด้านซ้ายนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นกราฟที่เป็นเส้นเดียวกันตลอดนะครับแน่นอนครับฟังก์ชันอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องแล้วก็ฟังก์ชันอันนี้ทางด้านขวามืออันนี้นะครับก็เป็นฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องเพราะว่ามันมีจุดที่มันกระโดดอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจากรูปกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วถ้าเราจะใช้ลิมิตมาอธิบายความต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องจะอธิบายยังไงนะครับเริ่มต้นนะครับเราก็มาดูความต่อเนื่องที่จุดหนึ่งก่อนนะครับเขาบอกว่าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องที่จุด a เมื่อเกิดเงื่อนไข3เงื่อนไขเหล่านี้นะครับอันดับแรกก็คือว่า fa เนี่ยถูกนิยามอันดับที่2ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าอันดับที่3ค่าของลิมิตเท่ากับค่าของฟังก์ชันนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เริ่มต้นมาคิดที่ลิมิตก่อนนะครับการที่เขาบอกว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยมีค่าความหมายของลิมิตคือการดูบริเวณรอบๆ a ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่ลิมิตจะมีค่าได้ก็คือลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากันสมมุติว่าอันนี้เป็นกราฟนะครับกราฟของเราสมมุติอันนี้เป็นจุด A แสดงว่าถ้าเงื่อนไขที่2เกิดขึ้นกราฟของเราก็จะเป็นกราฟลักษณะแบบนี้ครับเพียงแค่ว่าเรายังไม่มีข้อมูลที่จุด A อาจจะมีรูโหว่หรืออาจจะไม่มีรูโหว่ก็ได้นะครับทีนี้อันนี้คือเงื่อนไขข้อที่2คือขอให้บริเวณรอบๆ A มีค่านะครับแล้วก็มีค่าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับถัดมานะครับดูเงื่อนไขข้อที่1เงื่อนไขข้อที่1บอกว่า fa ก็มีค่านะเพราะฉะนั้นการที่ fa มีค่าหมายความว่าค่าของฟังก์ชันอาจจะเป็นจุดอยู่ตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่มันมีอยู่ได้แค่1จุดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่ฟังก์ชัน fa เนี่ยมีค่าหรือถูกนิยามเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าในแนวตรงนี้มันจะมีจุดสักจุดหนึ่งที่เป็นค่าของฟังก์ชันนะครับถามว่าจุดอยู่ตรงนี้ไหมหรือว่าอยู่ตรงนี้ไหมทีนี้ดูเงื่อนไขข้อที่3เงื่อนไขข้อที่3บอกว่าค่าของลิมิตกับค่าของฟังก์ชันจะต้องเท่ากันนะครับเรามาดูกันครับว่าทำไมเกิดเงื่อนไขข้อที่3แล้วถึงกลายเป็นฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องที่จุด A นะครับอย่างที่เราบอกไปครับว่าถ้าค่าของฟังก์ชันถูกนิยามที่จุด A นะครับมันจะมีจุดสักจุดหนึ่งตามแนวนี้นะครับถามว่าถ้าจุดอยู่ตรงนี้มันจะดูเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องไหมคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับอยู่ที่จุดตรงนี้มันจะดูเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องไหมก็ไม่ใช่ถามว่าจะทำยังไงให้มันดูเป็นฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องก็คือมันต้องอยู่จุดในเลเวลเดียวกันของลิมิตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่3ก็เลยเกิดขึ้นมาครับว่าค่าของลิมิตกับค่าของฟังก์ชันจะต้องเท่ากันนะครับอันนี้คือความต่อเนื่องที่จุดหนึ่งนะครับทีนี้เราลองมาดูกันครับดูกราฟที่ไม่มีความต่อเนื่องนะครับเริ่มต้นนะครับอย่างกราฟตัวนี้ไม่ต่อเนื่องแน่ๆนะครับเพราะว่ามีจุดตรงนี้เป็นรูโหว่นะครับถามว่ากราฟอันนี้ขาดเงื่อนไขอันไหนก็คือขาดเงื่อนไขที่1ไม่มีอันนี้เงื่อนไขที่1ไม่มีนะครับเพราะว่าที่ศูนย์ไม่ได้ถูกนิยามเรามาดูกราฟที่2กราฟที่2อันนี้ก็ไม่ต่อเนื่องแน่ๆนะครับเพราะว่าจุดตรงนี้วิ่งลงไปเรื่อยๆเลยแล้วก็จุดตรงนี้ก็วิ่งไปนะครับตรงนี้เป็นรอยแยกชัดเจนเพราะฉะนั้นไม่ต่อเนื่องนะครับถามว่ากราฟลักษณะแบบนี้มันขาดเงื่อนไขอันไหนก็คือขาดเงื่อนไขว่าลิมิตเนี่ยมันไม่มีค่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ขาดเงื่อนไขที่2นะครับขาดเงื่อนไขอื่นอีกไหมก็ขาดเงื่อนไขที่1ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่1ก็ไม่มีค่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วแค่ที่2ก็ชัดเจนแล้วนะครับจริงๆขาดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งในเมื่อกี้ก็คือไม่ต่อเนื่องทั้งหมดครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับกราฟอันนี้ก็จะเห็นว่าวิ่งเรียบมาตลอดเลยเสร็จแล้วจุดก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นที่จุดตรงนี้มีลิมิตแน่ๆนะครับแล้วลิมิตก็วิ่งเข้าหาไอ้เจ้าจุดสีขาวๆด้วยกันทั้งคู่เลยทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับค่าของฟังก์ชันก็ถูกนิยามแน่ๆนะครับแต่ว่าค่าของฟังก์ชันกับลิมิตเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือขาดเงื่อนไขที่3นั่นเองนะครับ
ซึ่งไม่มีนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าอันที่ 1ถ้าขาดเงื่อนไขข้อแรกก็คือว่าฟังก์ชันไม่นิยามที่บางจุดก็คือกราฟมีรูโหว่ขาดเงื่อนไขที่1นะถ้าขาดเงื่อนไขอันที่2ก็คือกราฟจะแยกชั้นการที่มันไม่มีลิมิตก็คือลิมิตซ้ายลิมิตขวามันไม่เท่ากันถูกไหมครับหรือว่ามันอาจจะเป็นอินฟินิตี้นะครับก็คือพุ่งไปเรื่อยๆเลยก็คือกราฟแยกชั้นเองนะครับก็คือขาดเงื่อนไขที่2แล้วก็เงื่อนไขที่3ถ้าขาดไปก็คือว่าจะเกิดกราฟกระโดดลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้ถามว่ามีแอปพลิเคชันไหนบ้างในชีวิตจริงนะครับที่เราจะเจอกราฟที่ไม่ต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้เราพูดถึง learning curve ไปแล้วนะครับทีนี้สำหรับในหัวข้อนี้นะครับเราจะพูดถึง forgetting curve นะครับ forgetting curve เนี่ยถูกค้นพบซึ่งเป็นชาวเยอรมันนะครับเป็นคนเดียวกันกับคนที่ค้นพบ learning curve นี่แหละนะครับก็สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาสร้างคำขึ้นมาใหม่คำพวกนี้เป็นคำที่เหมือนกับเอาตัวอักษรเนี่ยมาประกอบกันมั่วๆนะครับให้ออกเสียงได้แต่ว่าไม่ได้มีความหมายในภาษาของเขานะครับเพราะฉะนั้นเขาอยากทดสอบความจำว่าเขาจะจำคำที่มันไม่มีความหมายที่มันไม่มีความเชื่อมโยงกับภาษาของเขาได้ไหมนะครับเสร็จแล้วเขาก็พยายามจำคำเหล่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆทวนซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับปรากฏเขาก็ค้นพบ forgetting curve forgetting curve บอกเอาไว้ว่าเริ่มต้นเนี่ยเวลาที่เราพยายามจะจำอะไรบางอย่างสมมุติว่าครั้งแรกที่เราอ่านหรือทวนเราจะเริ่มจำได้ที่100%นะครับในช่วงเวลาวินาทีแรกเลยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเริ่มความจำจะเริ่มค่อยๆถอยลงถอยลงถอยลงอย่างรวดเร็วสุดท้ายพอถึงจุดหนึ่งเราหยิบกลับเข้ามาพยายามจำอีกรอบหนึ่งความจำจะวิ่งกลับขึ้นมานะครับวิ่งกลับขึ้นมาที่100%อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยๆถอยลงเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่าคราวนี้มันถอยช้าลงเรื่อยๆนะครับพอยิ่งกลับขึ้นมาทวนอีกรอบนึงความจำก็กลับขึ้นมาอีกนะครับแล้วมันก็จะอยู่ยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการในการจำหรือการลืมของสมองของเรานะครับจริงๆกระบวนการนี้ถูกเอาไปพัฒนาเรียกว่าเป็นspace repetitive นะครับก็คือเป็นกระบวนการที่ใช้ฟีเจอร์ของการจำเหล่านี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเคยเจอก็คือว่าอย่างเช่นเรามี flash card นะครับก็คือเราเขียนข้อมูลที่เราอยากจำลงไปในไพ่นะครับก็จะมีหน้ามีหลังนะครับแล้วเขาก็จะแบ่ง flash card อันนี้ออกเป็นทั้งหมด3กองหนึ่งก็คือกองที่ยังจำอะไรไม่ได้เท่าไหร่กองที่2คือกองที่จำได้แล้วแล้วกองที่3คือกองที่จำได้แม่นที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทวนของเขาคือว่าเขาจะค่อยๆหยิบการ์ดใบใหม่เริ่มต้นเนี่ยเขาจะหยิบการ์ดใบใหม่ขึ้นมาถ้าตอบถูกเขาก็จะไว้กองที่จำได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าตอบผิดเขาก็เอากลับไปที่กองเดิมก็คือกองที่ยังไม่ได้จำนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติตอบถูกเกิน5ครั้งเขาก็จะ move การ์ดที่จำได้แล้วเนี่ยไปไว้การ์ดกองที่จำได้แม่นยำแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องเอากลับมารีวิวซ้ำบ่อยๆอีกนะครับเพราะว่าจากความรู้ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอันไหนที่มันเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มอยู่กับเรานานขึ้นดังนั้นเราควรที่จะใช้เวลาไปกับอันที่ยังจำไม่แม่นหรือว่ายังไม่ได้เรียนรู้มากกว่านะครับก็อันนี้เป็นเทคนิคในการอาจจะเอาไปแอพพลายในการท่องจำคำศัพท์ก็ได้นะครับ